เจริญธรรมยามค่ำคืนสาธุ เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงก่อนเนาะยังไงมันเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงกันวันนี้ครูบาก็กลับมาทำหน้าที่ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนาน ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่25นะนั้นใช่ไหม พอดีเดินทางเข้ากรุงเทพไปรักษาตัววันนี้กลับมาแล้วเลยถือโอกาสวันนี้ก็มาไลฟ์ทุ่มนึงระหว่างที่แปลว่ามาขั้นเวลา พระอาจารย์เดินทางมากำลังเดินทางมาก็น่าจะถึงแล้วแหละเนาะตอนนี้ท่านก็พักอยู่ท่านก็จะมาไลฟ์ต่อ2 ทุ่มแล้วก็เลยมาขั้นเวลาไว้เดี๋ยวแม่ชีจะแอบหนีก่อน ให้ท่านได้พักสักหน่อยนั่นแหละเนาะมาแล้วก็พูดคุยกันนะนี่ก็มากับเรียกอะไรพิธีกรรับเชิญแล้วแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยครับผมก็ชื่อมีไมค์ไหมอันนี้ครับไม่ออกไม่รู้นะครับก็ชื่อตรงๆนะครับตรงครับก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงตาของพระอาจารย์นี่แหละครับครับนี่ตรงนี่เชื่อถือได้เพราะไม่คดไม่งอ ตรงไว้ใจได้ตรงอันนี้ให้มาถามเนาะใช่ไหมครับก็ถามแล้วมาถามครับหรือจะทะเลาะก็ได้นะ เล่าประวัติก่อนก็ได้ที่ยังไงมารู้จักกับพระอาจารย์เล่าให้ฟังนะครับจริงๆก็ไปกราบหลวงตาก่อนนะครับครับฮัลโหลเทสต้องมีเทสนิดหนึ่งนะครับต้องเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเลยเด้เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงนะครับก็มีโอกาสได้ไปกราบหลวงตานะครับไปกับภรรยานะครับก็ไปกราบหลวงตาแล้วก็ติดตามฟังหลวงตานะครับ ก็ถือว่าหลวงตานี่เป็นพระที่เหมือนดึงผมให้มาเปิดโลกนี้นะครับ จริงๆก็ชอบปฏิบัติมาตั้งแต่เด็กๆละนั่งสมาธิเข้าวัดอะไรตลอดนะครับ แต่มาเข้าจริงจังแล้วก็ปฏิบัติและเห็นผลคือตั้งแต่มาติดตามนะครับพอได้ดูหลวงตาเสร็จก็ได้มาเห็นพระอาจารย์ตะวันนะครับก็ได้มีโอกาสขึ้นมาทางนี้จริงๆผมเจอพระอาจารย์ตะวันครั้งแรกนี่มันเป็นเหตุการณ์ที่จะเรียกว่ามหัศจรรย์เหมือนกันนะครับวันนั้นผมตั้งใจเดินทางมาหาพระอาจารย์มากราบพระอาจารย์จริงๆครั้งแรกเลยเนี่ยมากับภรรยาก็นั่นแหละครับครั้งแรกรู้ไหมผมเจอใครเจอครูบานินี่แหละครับ เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับก็ครูบานิก็เมตตานะครับสนทนาธรรมนะครับคุยกันอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะครับแล้วผมก็กลับไปจากนั้นก็ดูไลฟ์สดของพระอาจารย์ตลอดฟังแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะครับแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับวันนั้นผมมีความรู้สึกสงสัยอะไรบางอย่างขับรถเดินทางที่จะมาหาพระอาจารย์ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆมีคำถามในใจอยากจะมาหาพระอาจารย์พอมาถึงปุ๊บมันรู้สึกว่าจะเป็นวันที่พระอาจารย์ลงเข้าป่าพอดีช่วงนั้นนะครับลงเข้าป่าพอดีเข้ามาก็ไม่เจอนึกว่าจะไม่ได้เจออีกแล้วนะครับนึกว่าจะได้กลับอีกแล้วอุตส่าห์ตั้งใจมาบังเอิญมีครูบาองค์หนึ่งนะครับน่าจะเป็นชื่อครูบาโบลิ่งนะครับเดินมาพอดีบอกเนี่ยกำลังจะไปพอดีเลยกำลังจะไปหาพระอาจารย์พอดีเลยผมก็ดีพอดีเลยได้ลงไปหาพระอาจารย์แล้วก็แบกน้ำไปเดินตัวนี้ตามตูดกันไปนะครับแต่สิ่งที่มันมหัศจรรย์อย่างหนึ่งในเหตุการณ์ครั้งแรกที่ผมเจอพระอาจารย์ก็คือพระอาจารย์ก็อยู่ในป่าแล้วก็มีญาติธรรมนั่งอยู่นะครับแล้วพระอาจารย์ตะวันก็เพิ่งพูดถึงว่ามีคนมาหาคือเหมือนพระอาจารย์รู้ว่าผมมาก็เจอหน้าผมครั้งแรกปุ๊บก็ทักเลยเอ้ามาถึงแล้วเนาะประมาณนี้แหละครับ
พิ่งพูดถึงอยู่พอดีเลยเมื่อกี้ ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ อึ้งหมดเลย ว่าพระอาจารย์รู้ได้ไง พระอาจารย์ก็หัวเราะแล้วก็พูดว่ามันรู้เองอะไรประมาณนี้แหละครับ แล้วผมไปเจอหน้าพระอาจารย์ผมก็กราบพระอาจารย์แล้วก็บอกว่า ผมขับรถมาตั้งใจที่จะมีคำถามมาถามพระอาจารย์ แต่พอมาถึงปุ๊บคำถามนั้นมันหายไปละ มันไม่ได้หายไปแบบไม่รู้จะถามอะไรนะครับ แต่มันได้คำตอบในตัวมันเอง ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็นั่งมองหน้าพระอาจารย์แล้วก็ยิ้มพระอาจารย์ก็ยิ้มเหมือนเมตตาแล้วก็หัวเราะผมก็ถามแบบเป็นในๆว่าพระอาจารย์ครับ สิ่งที่ผมเห็นนั้นอ่ะ ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยนะถามเหมือนใช่ไหมประมาณนี้แหละครับพระอาจารย์ก็บอกว่ามองหน้ายิ้มแล้วก็ปากหน้าว่าผมก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมันก็ไม่ได้อยู่ยากนะมันก็อยู่เห็นทั่วไปง่ายๆทำไมคนไม่เห็นพระอาจารย์ก็บอกว่า ใช่มันจะง่ายจนดูยากไปอย่างเงี้ยนะครับพระอาจารย์ก็บอกพระอาจารย์ก็เทศบอกพยายามที่จะดึงสติคนให้กลับมามองเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วทีนี้ผมก็ถามต่อว่าพระอาจารย์ครับแล้วผมต้องทำไงต่อพระอาจารย์ก็พูดอาจจะพูดหยอกนะครับว่าก็มาบวชแล้วนะตอนนั้นนะครับนั่นแหละคือเหตุการณ์ครั้งแรกที่ประทับใจแล้วก็แปลกใจตกใจอยู่เหมือนกันมันเป็นเหตุที่บังเอิญจนน่าตกใจแล้วก็สิ่งที่ผมแปลกใจที่สุดคือคำถามนี่แหละที่ตั้งใจมาถามแต่พอมากราบพระอาจารย์เสร็จปุ๊บมันหายไปหมดเลยมันหายสงสัยและเข้าใจในสิ่งที่จะถามด้วยครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นนะครูบาก็เคยบอกทุกคนนะว่าที่จริงแล้วปัญหาของเราเนี่ยที่เราสงสัยเนี่ยพอเรามีคำถามคำตอบก็อยู่กับเรานั่นแหละ เหมือนเราทุกข์เนี่ยเห็นไหมเราจะไปถามคนอื่นก็ไม่ได้ เพราะว่าเหตุแห่งทุกข์ก็อยู่ที่เราเป็นผู้กระทำจากที่ประสบการณ์ของครูบานะจากที่ฟังเล่ามาก็คล้ายๆกันเวลาที่ครูบาปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์มาเนี่ยหลายครั้งที่เวลาที่เราเกิดความสงสัยขึ้นมาเกิดความแบบไม่แน่ใจแล้วเวลาที่เรากำลังเหมือนตั้งใจจะไปถามครูบาอาจารย์เนี่ยมันก็มีการเฝ้าสำรวจอยู่นะพอไปสักพักหนึ่งมีคำถามและคำตอบเกิดขึ้นเนี่ยธรรมะมันเป็นปัจจตังถ้าเรามีการภาวนาเรียนรู้อยู่รู้ใจตัวเองอยู่คือเห็นเงื่อนของตัวเองอยู่มันจะได้รับคำตอบนะมันเป็นอย่างนั้นนี่แหละคนที่เริ่มปฏิบัติภาวนาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ก็เลยจะไม่ค่อยมีคำถาม เพราะว่าพอมีคำถามเนี่ยทุกความสงสัยเห็นไหมพระอาจารย์ชอบพูดอยู่บ่อยๆสิ่งที่เธอกำลังสงสัยจะถูกคลี่คลายด้วยการลงมือปฏิบัติมันไม่สามารถรู้ได้จากการถามเอาต้องปฏิบัตินะเรื่องจิตตภาวนาด้วยครูบาเนี่ยตั้งแต่ปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์มาเราไม่ถามนะคือเราไม่ได้ถามล่วงหน้าไปในสิ่งที่เรายังไม่ได้ยังไม่รู้อย่างนี้นะเราจะอาศัยการปฏิบัติอย่างเดียวทำความเพียรอย่างเดียวปฏิบัติอย่างเดียวพอมันมีคำถามปุ๊บขณะที่เราปฏิบัติอยู่แค่ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์เทศอย่างเงี้ยมันก็ได้รับคำตอบแล้วคือเงื่อนนะคือว่าพอเราปฏิบัติไปด้วยมันรู้ด้วยแล้วก็มันก็เข้าถึงด้วยพอมันเข้าถึงแล้วมันก็ไม่สงสัยมันจะหมดไปด้วยหมดคำพูดนะว่าหมดคำถามนะคำถามอย่างนั้นจะถูกขี้คายออกใจเบาออกเบาออกบางทีเราปฏิบัติไปเฝ้าดูใจตัวเองอยู่เรียนรู้เงื่อนของตัวเองอยู่พอครูบาอาจารย์พูดเราจะมีความรู้สึกว่าท่านรู้ใจเราได้ยังไงใช่ไหม เกิดความมหัศจรรย์เฮ้ยท่านรู้ได้ยังไงที่จริงแล้วธรรมะมันก็เป็นอันเดียวกันพอเราไปยืนอยู่ณจุดนั้นพอเราได้ยินได้ฟังปุ๊บมันก็จะกระจ่างในเงื่อนนั้นนั่นเองนั่นแหละการปฏิบัตินะเป็นอย่างนั้นแล้วตอนนี้ครับพร้อมบวชหรือยังจริงๆพร้อมนะครับพร้อมมากๆเลย
เออจริงพร้อมแล้วเนาะ แสดงว่าสำหรับผู้ที่ปฏิบัตินะครับ ก็ให้เน้นปฏิบัติให้มาก ใช่ ส่วนมากคนปฏิบัติเนี่ยจะติดนิสัยตรงชอบถาม แล้วไม่ได้ถามเหตุด้วยนะครับ ถามผล ใช่ จะไปหมายเอาผล อันนี้ที่ผมสังเกตดูนะครับ ไม่ได้สังเกตใครหรอกสังเกตตัวเองเมื่อก่อนนะครับ แต่ทั้งหลังพอฟังธรรมะของพระอาจารย์ไปเรื่อยๆเนี่ย มันทำให้เราอะคำถามน้อยลง น้อยลงจนไม่ถาม มันสงสัยก็ดูที่มันสงสัยอย่างเดียวเลย มันก็ได้คำตอบของมันอยู่ในนั้น เฝ้าดูเงื่อนของตัวเองเฝ้าจับดูเงื่อนของตัวเองส่วนมากคนพอปฏิบัติเนี่ย ไปเร่งรีบจะเอาผล เร่งรีบจะเอาผลคืออยากให้มันได้ดังใจ ครับ มันมีตัวหมายหมายไปตามสัญญาการได้ยินได้ฟัง หมายไปตามภาคปริยัติอย่างเงี้ย มันไม่เข้าใจเราอย่าลืมนะในครั้งอดีตในครั้งพุทธกาลเนี่ยขั้นมาปฏิบัติก่อนนะปฏิบัติก่อนปฏิบัติปฏิเวทเป็นพอปฏิบัติปฏิผลใช่ไหมปฏิเวทก็คือผลของการปฏิบัติ ปริยัตินี่มาทีหลัง แต่ทุกวันนี้คนมายกเอาปริยัตินี่ขึ้นก่อน พอยกปริยัติขึ้นก่อน ทีนี้ภาคปฏิบัติยังไม่ถึงมันหมายไปในภาคปริยัติแล้ว มันก็เลยถูกตัณหานำไปเกิดความอยากได้ อยากมีอยากเป็นเนี่ยอันนี้มันก็เลยยากมันเลยยากมันยากเพราะมันมีความเห็นกั้นมีความเห็นกั้นมีตัณหากั้นความอยากกั้นสิ่งที่ควรรู้กับไม่รู้ สิ่งที่ควรเห็นกับไม่เห็นเพราะมันถูกอำนาจของตัณหา3เนี่ยตัณหาวิภวตัณหาภาวะตัณหาเนี่ยครอบงำอยู่บดบังอยู่ไหมพอมันมีตัณหามันก็จะมีความเห็นเกิดขึ้นด้วยเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นให้ปฏิบัติอย่างเดียวแล้วก็เฝ้าสังเกตดูใจตัวเองดูเงื่อนที่มันเกิดขึ้นเห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นภายในจิตภายในใจเราก็เรียนรู้ในสิ่งนั้นก่อนเรียนรู้ธรรมะในปัจจุบันมันจะถูกขี้คายไปนับทุกขณะไปเรื่อยๆเพราะนั้นมันเป็นภาคปฏิบัติจะเป็นอย่างนั้นภาคปฏิบัติเนี่ยจะอยู่ภายในเฝ้าดูใจตัวเองอย่างเดียวภาคปฏิบัตินะพอเห็นแล้วมันก็เข้าใจข้างนอกด้วยข้างในข้างนอกข้างในด้วยอย่างนี้เนี่ย แสดงว่าอุปสรรคของฮัลโหลเทสครับแสดงว่าอุปสรรคของผู้ปฏิบัตินักปฏิบัตินี้คือความคาดหมายใช่ไหมครับ ใช่ตัวหมายความอยากตัวหมาย แล้วก็พอหมายพออยากเสร็จก็หลอกตัวเอง แล้วก็เพียรที่จะเอาสิ่งที่หมายไว้ ใช่ เหมือนจินตนาการอย่างนี้ใช่ไหมครับ ครูบาจะยกตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมเมื่อเรานั่งสมาธิเนี่ยเมื่อเราอยากได้รับความสงบเนี่ยเราจะไม่มีทางเข้าถึงความสงบเลยนะลองดูสิถ้าเราหมายจะเอาความสงบวันนั้นทั้งวันเราจะไม่ได้รับความสงบเลยเห็นไหมเพราะมีความอยากพอมันมีความอยากและไม่อยากเมื่อเราหมายที่จะได้รับความสงบเราก็ไม่อยากให้มันวุ่นวายนั่นแหละมันก็เลยไม่สงบให้เรารู้เห็นไหมสงบก็เอาไม่สงบก็เอาแค่รู้แล้วก็อยู่ที่ฐานของลมหายใจไม่ได้หมายอย่าไปหมายเนี่ยครูบาเนี่ยจากประสบการณ์ครูบาเนี่ยที่ครูบาทำเนี่ยทำไมจิตครูบาถึงยังจิตให้สงบได้เร็วเพราะเราไม่ได้หมายอะไรทำแบบซื่อๆโง่ๆแต่แค่รู้ลมหายใจรู้ว่ามันคิดก็กลับมาอยู่กับลมหายใจไม่ได้รำคาญความคิดไม่ได้ปฏิเสธความคิดที่ถูกรู้นั้นเห็นมันคิดแวบไปก็มันแวบไปแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจคือมีฉันทะมีความยินดีที่ได้เห็นมันแล้วก็มีความยินดีที่ได้กลับมาอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันจะทำให้ใจเป็นกลางอยู่ตลอดเห็นมันคิดแวบไปในอดีตบ้างก็แค่ที่เราเห็นมันก็คือนั่นแหละสติมันตามทันแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างเงี้ยไม่ได้หมายแล้วพอเรามาทำอย่างเงี้ยเห็นไหมใจมันเป็นกลางเนี่ยนั่นแหละคือความสงบมันจะสงบอยู่ระหว่างความมีนี่แหละ
เนี่ยจะเห็นความมีอยู่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นเราไม่ได้มีเจตนาใช่ไหมไม่ได้มีเจตนาที่จะคิดแล้วก็กลับมาอยู่กับลมแค่รู้เมื่อจิตมีกำลังปุ๊บรู้อยู่ในฐานของลมปุ๊บเดี๋ยวมันก็สงบลงไปเองคลายจากวิตกวิจารเห็นไหมจิตคลายจากวิตกวิจารเข้าสู่ปีติสุขเอกคตาแม้แต่อารมณ์สุขก็อย่าไปหมายเอาให้รู้เฉยๆการปีตินี้อะไรที่เกิดขึ้นก็อย่าไปหมายแค่รู้แล้วก็น้อมความรู้สึกกลับมาอยู่กับลมหายใจไปเรื่อยนี่เห็นไหมคือมันหมายอะไรไม่ได้สักอย่างแค่กลับมารู้เฉยๆรู้แล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจนั่นมันถึงจะยังจิตเข้าสู่ความสงบได้ที่เป็นอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวได้นะนั่นแหละต้องทำอย่างนี้ นั่นแหละส่วนมากแล้วก็ไฟหมดไฟไม่ค่อยแรง ส่วนมากเวลาปฏิบัตินั่งสมาธินะครับ มันก็จะเห็นเหมือนที่ครูบาบอกนั่นแหละแต่มันมีอีกตัวหนึ่งที่มันจะแทรกขึ้นมาคือตัวที่หงุดหงิดตัวที่รำคาญตัวที่ไม่ชอบอย่างนี้นะครับต้องทำยังไงกับมันครับก็นั่นแหละแค่รู้แค่อะไรเกิดขึ้นแล้วก็รู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็น้อมความรู้สึกกลับมาอยู่กับลมหายใจมาอยู่ที่ฐานไอความไม่ชอบใจนั้นมันก็กวนใจให้เราเกิดความฟุ้งซ่านรำคาญใจเป็นวิภวตัณหาเห็นไหมตัวไม่ชอบก็คือไม่อยากได้ในสิ่งนั้นไม่อยากมีไม่อยากเป็นเมื่อมันหมายสิ่งหนึ่งมันก็ปฏิเสธสิ่งหนึ่งนะแต่เมื่อไหร่ที่เราน้อมเอาความรู้สึกเอาสติเอาผู้รู้เนี่ยกลับมาอยู่กับลมหายใจเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่านิมิตอะไรก็ตามพวกนั้นน่ะมันจะแสดงธรรมในธรรมชาติให้มันเห็นอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดาแสดงอนิจจังความไม่เที่ยงให้เราเห็นแล้วเห็นไหมอนิจจังสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นไม่ความสำคัญยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรามันเป็นทุกข์เห็นไหมถ้าเราไปหมายในความไม่อยากได้เราก็ทุกข์หมายที่จะอยากได้ให้สิ่งนั้นคงอยู่ก็เป็นทุกข์เห็นไหมถ้าหมายที่อยากได้ก็คือตัณหาอยากให้คงอยู่อยากได้รับความสงบก็คือตัณหาไม่อยากได้ไม่อยากให้เคลื่อนเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นวิภวตัณหาเป็นทุกข์ทั้งหมดเห็นไหมนั่นแหละให้เราเข้าใจอย่างนี้เมื่อเราเห็นอะไรให้เราอยู่ในน้อมความรู้สึกกลับมาอยู่กับลมหายใจแล้วใช้สติปัญญาพิจารณาน้อมเข้าสู่ไตรลักษณ์เราจะเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงเห็นว่ามันไม่เที่ยงไม่ควรสำคัญยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราเห็นไหมอนิจจังทุกขังอนัตตาได้เห็นอย่างนั้นมันก็จะสามารถวางใจลงได้เมื่อสภาวะใดเกิดขึ้นก็สามารถวางใจลงได้คือเห็นความจริงนั่นแหละในลำดับหนึ่งเห็นว่ามันไม่จริงสิ่งไหนไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนสิ่งนั้นไม่สามารถยึดเอาถือเอาได้นะมันให้เราน้อมเอาตัวนี้เข้ามันจะเกิดปัญญาในนั้นด้วยสติสมาธิปัญญาจะเห็นแจ้งในสภาวะนั้นแสดงว่าในการปฏิบัติเนี้ยต้องมีความอดทนด้วยใช่ไหมครับอดทนดูให้จบทั้งกระบวนการที่เกิดขึ้นต้องใส่ฐานหมด ไม่เป็นไรเจ๊งออกพูดใส่ครับแสดงว่าเวลาปฏิบัติมันเกิดอะไรขึ้นก็คือต้องอดทนดูมันให้จบใช่ไหมครับแล้วก็พิจารณาลงไตรลักษณ์อย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็ต้องอดทนก่อนอดทนเรียนรู้เห็นไหมอย่างที่พระอาจารย์สอนพวกเราอยู่บ่อยอดทนเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินเห็นไหมเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินนั่นแหละถ้าฟังดูมันเหมือนไม่ยากนะครับแต่ในการปฏิบัติจริงน่ะส่วนมากคนปฏิบัติน่ะจะอดทนไม่ได้จะแก้เพราะนิสัยมันชอบแก้เจอปุ๊บก็จะแก้มันก็เลยไม่ได้เห็นความจริงทั้งหมดมันก็เลยเหมือนแก้ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหมดอย่างนี้นะครับใช่ที่อยากแก้มันก็นั่นแหละก็ตัณหาวิภวตัณหาเหมือนเดิมความพอใจและความไม่พอใจเมื่อเราหมายสิ่งหนึ่งแล้วก็ปฏิเสธสิ่งหนึ่งเห็นไหมไม่ว่าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมจริงแล้วให้เราเรียนรู้ในสภาวะนั้นเลยวิธีแก้สภาวะที่ดีก็คือไม่ต้องแก้
คือไม่ต้องแก้ เมื่อไหร่ที่เราพยายามจะแก้เหมือนเราเห็นความคิดเกิดขึ้นแล้วเราไม่อยากให้มันคิดเนี่ย นั่นแหละเรากำลังคิดอยู่ ไปคิดหาวิธีแก้ วิธีก็คือเมื่อเห็นความคิดเกิดขึ้นก็กลับมาอยู่กับลมหายใจเพราะว่าคลายจากอุปทาน ถอนอุปทาน การเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเห็นไหมกลับมาอยู่กับลมหายใจแค่รู้เห็นไหมเมื่อมันไม่มีผู้ที่เข้าไปยึดถือเอาไม่ไปปรุงแต่งเดี๋ยวมันก็เคลื่อนเปลี่ยนแปลงความคิดนั่นแหละเห็นไหมอย่างนั้นส่วนมากอ่ะเวลาอะไรที่มันเกิดขึ้นเราเห็นแล้วเนี่ยแล้วมันเกิดความไม่พอใจอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วเราเกิดอารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดเราก็พยายามจะหาวิธีแก้ไขมันก็เป็นเหมือนไฟมันถูกจุดขึ้นมาแล้วเหมือนเราก็เติมเชื้อให้มัน เติมเชื้อ เราเข้าใจว่าเราเอาปัญญาเข้าไปแก้ไขแต่ปัญญาที่เราเข้าไปแก้ไขมีเป็นปัญญาสังขารการคิดวิเคราะห์ใครควรทีนี้มันก็ไม่สามารถให้ความกระจ่างแจ้งได้ไม่สามารถวางใจลงได้เพราะปัญญาที่เกิดขึ้นจากการคิดวิเคราะห์ใครควรจินตนาการเนี่ยจินตามยปัญญาเนี่ยมันก็ยังเป็นไปด้วยความเห็นเห็นไหมความรู้ที่ยังเป็นไปด้วยความเห็นเนี่ยมันคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงมันไม่สามารถวางใจลงได้แต่เราก็มันอาจจะหลอกให้เราแบบอันนี้พอเบาใจลงได้อย่างเงี้ยนะเหมือนปลอบใจตัวเองอย่างเงี้ยนะแล้วหลายคนก็เลยว่าทำไมเรารู้อยู่เห็นอยู่แต่ทำไมมันสลัดเงื่อนนี้ไม่ออกสักทีใช่ครับเห็นไหมเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้เกิดการรู้เห็นตามความเป็นจริงยอมรับตามความเป็นจริงมันยังมีการรู้เห็นไปเอ็นเอียงไปตามความพอใจและความไม่พอใจของเราอยู่นะมันเป็นอย่างนั้นมันก็เลยไม่ขาดมันมีหลายคนที่ติดที่ลักษณะว่าก็รู้นะก็รู้แต่ทำไมมันไม่หลุดไม่เบาอย่างเงี้ยนะครับเขาจะชอบคิดเหมือนก็รู้ว่ามันไม่มีตัวตนอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนมากคนจะเป็นอย่างนี้เยอะฉันก็รู้นะแล้วทำไมฉันถึงวางไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันรู้ครับเนี่ยเห็นไหมแต่ว่ามันรู้ทุกคนรู้หมดคนรู้เนี่ยรู้เยอะแต่คนที่เข้าถึงมีน้อยมันรู้แต่มันเข้าไม่ถึงเห็นไหมมันรู้มันเข้าไม่ถึง วิธีการที่จะรู้แบบรู้จริงๆที่ไม่ใช่รู้เหมือนเมื่อกี้นะครับรู้ที่มันวางแล้วใจเบาได้เนี่ยมันต้องรู้แบบไหนครับคือรู้แล้วก็ยอมรับตามความเป็นจริงเห็นความจริงตามความเป็นจริงต้องเห็นอนิจจังเห็นทุกขังอนัตตาเห็นความไม่ใช่เรานั่นแหละเห็นในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะอย่างที่พระอาจารย์พูดว่าแม้เราจะชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ตามความจริงก็คือความจริงเราก็ต้องเรียนรู้ในการยอมรับความจริงตามความเป็นจริงเห็นไหมโดยที่เราไม่ได้หมายที่จะไปควบคุมบังคับบัญชาการให้ได้ดั่งใจเรานะรู้ตามความเป็นจริงอย่างนั้นแต่ถ้าเราหมายว่าความจริงนั้นน่ะถ้าความรู้ที่เราเข้าใจว่าเรารู้นั้นน่ะเรารู้ไปตามความพอใจของเราอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่จริงใช่ไหมมันก็ยังเวลาอะไรที่มันคลาดเคลื่อนจากความพอใจของเรามันก็จะตีให้ใจเราเป็นทุกข์อยู่เกิดปฏิฆะเกิดความขุ่นมัวอยู่อย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้ยอมรับตามความเป็นจริงเหมือนที่ว่าอะไรนะมืดก็จริงสว่างก็จริงเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไม่เข้าใจว่ามืดก็จริงสว่างก็จริงเนี่ยว่ามันมีอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมเวลาที่มันมืดมาเราก็จะไม่ชอบใจในความมืด ถ้าเราพอใจยินดีพอใจในความมืดเวลาที่มีแสงสว่างมาเราก็จะไม่พอใจเห็นไหมเนี่ยเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงนั่นแหละต้องวางความเห็นต้องพ้นไปจากความเห็นของตัวเองแสดงว่าหัวใจหลักของการปฏิบัติคือการเรียนรู้แล้วก็ยอมรับความจริงอะไรเกิดขึ้นก็เรียนรู้ตามสิ่งที่มันเป็นจริงๆไม่เข้าไปแทรกแซงมันใช้ได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหมครับทุกเรื่องเราเคยสังเกตไหมในชีวิตประจำวันเนี่ยอะไรก็ตามที่เราไม่ได้เกิดเราไม่ยอมรับกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นก็จะให้โทษเป็นทุกข์กับเรามากอันนี้จากประสบการณ์ครูบา
นะครูบาถึงบอกว่าเงื่อนของการหัวใจของการปฏิบัติธรรมคือการยอมรับตามความเป็นจริงเห็นไหมเกิดก็จริงแก่ก็จริงเจ็บก็จริงป่วยก็จริงตายก็จริง นึกออกไหมถ้าเราไม่ยอมรับในความแก่ให้เนี่ยอย่างที่เราสวดกันทุกวันเนี่ยเรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาเห็นไหมเมื่อความแก่มาเยือนแล้วเรายังเราไม่ยอมรับยังหลงว่าเรายังสาวอยู่เห็นไหมเฮ้ย ฉันไม่น่าจะแก่ขนาดนี้เห็นไหมนี่คือการไม่ยอมรับความจริงแล้วก็จะเป็นทุกข์มากแต่ถ้าเรายอมรับความจริงที่เราเห็นอยู่ซึ่งหน้าในปัจจุบันเราก็จะไม่ทุกข์เลยอ๋อแก่ก็แก่เจ็บก็เจ็บป่วยก็ป่วยตายก็ตาย เห็นไหมคือมันไม่ค้านต่อความจริงใจที่ไม่ค้านต่อความจริงไม่ทุกข์ครูบาเนี่ยโอ้ยกว่าจะเข้าใจเงื่อนนี้ครูบาก็ทุกข์เกือบอกระเบิดเกือบฆ่ากันตายนะ แต่เรามาสังเกตเห็นคือคำพูดสั้นๆนะจากครูบาอาจารย์เนี่ยจากกัลยาณมิตรเนี่ยครูบาชายเนี่ยท่านพยายามกระเทาะให้เงื่อนครูบาตัวเนี้ยเงื่อนของการปฏิบัติธรรมคือการยอมรับนะครูบานี้ ท่านพูดนะครูบาเนี่ยเกิดความไม่ชอบใจเป็นอย่างมากเลยแค่ท่านพูดอย่างเงี้ยเราเข้าใจผิดไงตอนนั้นด้วยความสำคัญโดยที่ถิมานะความตนน่ะหาว่าเอ้ยอย่ามาสอนอย่างนี้ เราก็ลูกศิษย์อาจารย์ตะวันเหมือนกัน บวชเราอยู่ภาษาพร้อมกันอย่ามาสอนอย่างนี้ ท่านพูดอย่างนี้เฉยนะครับเราเป็นทุกข์เห็นไหมพอเราเป็นทุกข์ปุ๊บเราไม่ชอบใจครูบาฉายเป็นอย่างมากเลยทำไมมาพูดอย่างนี้กับเราเห็นไหมเราก็เลยลุกเดินหนีเลยเห็นไหมเดินหนีแล้วก็ไม่ชอบใจแค่มองหน้าได้ยินเสียงก็ไม่ชอบเป็นอย่างมากตอนนั้นพอเดินไปถึงกุฏิครูบาฉายแค่มองเห็นกุฏิเรายังไม่ชอบอ่ะดูหมั่นไส้แม้กระทั่งกุฏิครูบาฉาย พอไปถึงกุฏิครูบาฉายก็เลยหยุดยืนแล้วก็พิจารณาทบทวนตัวเองว่าที่อารมณ์ที่เราเป็นอยู่เนี่ยที่เรากำลังทุกข์อยู่เนี่ยสาเหตุมันมาจากอะไรต้นสายปลายเหตุเนี่ยที่เราทุกข์อยู่แล้วเราต้องลุกเดินหนีมาเนี่ยอารมณ์ร้อนเนี่ยเพราะคำพูดครูบาฉายที่ว่าเงื่อนของการปฏิบัติธรรมคือการยอมรับนะเราก็เลยมาเห็นใจตัวเองว่าอ๋อที่เราเป็นทุกข์อยู่เนี่ยเพราะเราไม่ยอมรับเนี่ยเห็นไหมแค่นี้เองสาเหตุของทุกข์ก็คือการไม่ยอมรับที่จริงท่านให้เงื่อนให้อุบายครับแต่ด้วยนิสัยไงครูบาฉายท่านจะรู้ว่าครูบาเนี่ยเป็นคนเรียกว่าเจ้าทิฏฐิมานะคือใจนักเลงไม่ค่อยลงใครง่ายๆถ้าไม่มีเหตุผลที่ตรงต่อความจริงท่านจะคอยแย่เราอยู่ตลอดเป็นคู่ปรับ แต่ก็รอดมาได้เพราะท่านนั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะครูบาฉายนะเป็นครูบาอาจารย์เพราะครูบาก็ได้อาศัยครูบาฉายนั่นแหละคอยซ้อมมา เป็นครูซ้อมคอยซ้อมให้อะไรที่เราไม่ชอบใจนี่ครูบาฉายจะทำ ยิ่งเราไม่ชอบเท่าไหร่ท่านยิ่งทำให้เห็นให้เราเลยสะท้อนให้เราเห็นเงื่อนเราก็ไปเห็นเงื่อนนี่แหละเมื่อเราเกิดการไม่ยอมรับเราก็เลยเป็นทุกข์ในการไม่ยอมรับนั้นก็เพราะอะไรเพราะเราสำคัญว่าเราถูกเขาผิดสำคัญว่าเราดีกว่าเนี่ยเห็นไหมเราไม่ยอมรับความจริงมันมีความสำคัญอยู่ในนั้นด้วยในรายละเอียดสำคัญความยึดมั่นถือมั่นในความเห็นของตนหรือมานะตนเห็นไหมนั่นแหละมันก็เลยเป็นทุกข์เมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วยมาเยือนเนี่ยเราก็ไม่ยอมรับสำคัญว่ากายนี้เป็นเราเห็นไหมเป็นทุกข์เนี่ยหลักง่ายๆเลยถ้าเราเข้าใจตรงเนี้ยการปฏิบัติธรรมเรามันจะเดินทางไปสู่ทางมรรคคือมันจะแก้ความเห็นเราให้ตั้งอยู่ในความเป็นสัมมาทิฏฐิโดยที่แบบเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยคือเรียนรู้ยอมรับเนี่ยอย่างของพระอาจารย์ท่านก็พูดไว้อยู่แล้ว ก็คือเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินเห็นไหมแต่เราไม่เข้าใจไงตอนนั้น เห็นไหมอย่างที่ครูบายกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมขณะที่ครูบาเป็นทุกข์กับคำพูดครูบาฉายระหว่างที่ครูบาเดินไปนั่นแหละคือการเรียนรู้
เรากำลังเรียนรู้เหตุแห่งทุกข์และความดับไปของทุกข์อยู่เห็นไหมเหตุแห่งทุกข์ก็คือ การที่เราไม่เข้าคือเราส่งออกตอนนั้นน่ะเห็นไหมจิตเราส่งออกเราไปโทษครูบาชาย เราไม่เห็นใจตัวเอง ที่ว่ามันไม่ยอมรับความจริงที่จริงโอ้ยอุบายท่านแยบคายมาก แต่เราก็ถือว่าพอมีบุญอยู่บ้างสติตามทันก็เลยเห็นเงื่อนไงเห็นไหมบางสิ่งบางอย่างเนี่ยครูบาต้องบอกว่าธรรมะเนี่ยอยู่รอบตัวเราหมดเลยขอให้ถ้าเราเรียนรู้ในการอดทนเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินเมื่อมันเกิดการยอมรับมันจะไม่ตัดสินผิดถูกมันจะเห็นธรรมะอยู่ในนั้นเห็นว่าเป็นธรรมแล้วไม่ตัดสินเห็นความจริงตามความเป็นจริงมันจะยอมรับความจริงตามความเป็นจริงอ๋อที่ท่านพูดนั้นถูกแล้วอย่างนี้นะนี่เขาก็จริงเราก็จริง เขาก็ผิดเราก็ผิดเขาก็ถูกเราก็ถูก อย่างที่พระอาจารย์พูดถ้าพูดอย่างนี้ก็งงกันไปใหญ่เลย นี่แหละนี่ แสดงว่า จริงมันง่าย เงื่อนจริง ๆ คือการยอมรับ แต่ทีนี้เนี่ยในเส้นทางของการที่จะยอมรับได้เนี่ยมันต้องมีสติใช่ไหมครับใช่ใช่ทีนี้อยากให้ครูบาช่วยแนะนำการฝึกสติที่ให้เป็นสติที่จะใช้ในการมายอมรับเนี่ยครับการฝึกสติก็คือให้อยู่กับลมหายใจนะอย่างครูบาฝึกเนี่ยครูบาฝึกสติเนี่ยให้สืบเนื่องให้สืบเนื่องกันในระหว่างที่ครูบาฝึกครูบาจะเป็นคนที่ฝึกตามปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามสายป่าคือฝึกนอนตื่นเดียวนอนตื่นเดียวรู้สึกตัวตอนไหนตื่นแล้วก็กลับมารู้สึกตัวแล้วก็ตั้งแต่ตื่นนอนแรกจนถึงเช้าจนระหว่างวันจนถึงหลับครูบาช่วงกลางวันครูบาจะไม่นอนถ้าเราฝึกสติอย่างเงี้ยรู้ลมหายใจแล้วก็เฝ้าดูใจตัวเองเรียนรู้เมื่อมีเราเกี่ยวข้องอะไรก็เรียนรู้กับความรู้สึกกับอารมณ์ตัวเองเฝ้าดูใจตัวเองเมื่อไม่มีเรื่องอะไรให้เกี่ยวข้องแล้วก็อยู่กับลมธรรมดาอยู่กับลมหายใจอยู่กับคำบริกรรมพุทโธก็อยู่อย่างนี้คือเราจะไม่ให้ความรู้เนี่ยออกไกลตัวนะครับไม่ออกไกลตัวเลยเนี่ยทีนี้พอเราฝึกอย่างเงี้ยมันคือจิตมันไม่ส่งออกเมื่อจิตมันไม่ส่งออกมันก็มีกำลังของสติเป็นสมาธิอยู่ในตัวมีความสงบอยู่พอมันอยู่กับตัวเองพอมีอะไรผัสสะอะไรกระทบเมื่อเห็นใจตัวเองมันดิ้นมันผลักดันมันทุกข์มันจะรู้ทันตัวนี้จะรู้ทันตัวเองนี่คือวิธีฝึกครูบาจะกำหนดเวลาไว้เมื่อก่อนเราจะทำความเพียรเนี่ยถ้าไม่เลย4 ทุ่มขึ้นไปจะไม่นอนจะไม่นอนจะทำความเพียรให้เลย4 ทุ่มขึ้นไปจะไม่นอนเรียกว่าเป็นผู้หลับน้อยตื่นนานผู้หลับน้อยตื่นนานทีนี้พอเรานอน4 ทุ่มเลย4 ทุ่มไปเราอย่างเงี้ยเราตี 1 ตี 2อย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกตัวปุ๊บให้เราตื่นลุกเลยรู้สึกตัวปุ๊บก็รู้ให้ทันอย่าให้มันคิดออกไปอย่าให้มันคิดไปกลับมาอยู่กับลมหายใจแล้วก็ย้ายที่ออกจากที่นอนเลยเมื่อก่อนเราอยู่ป่าเนี่ยรู้สึกตัวปุ๊บเราพายบาตรสังฆติออกจากกุฏิไปเลยไปอยู่ที่อื่นนู้นไปล้างหน้าเอาที่ลงหอฉันนู่น อย่างนั้นเพราะว่าถ้าเราอยู่กุฏิปุ๊บมันจะง่วงมันจะเห็นคือมันอยู่ในที่ที่มันคุ้นชินครับเราต้องรีบออกปุ๊บเนี่ยฝึกความรู้สึกตัวออกไปรู้สึกตัวไปเดินจงกรมไปทำความเพียรอยู่อีกที่หนึ่งอย่าอยู่ในที่นอนว่าฝึกอย่างนั้นนี่คือสติแล้วก็ระหว่างวันก็จะไม่นอนครูบาจะไม่นอนจะทำความเพียรอยู่อย่างนั้นตลอดถึงแม้ทั้งในรูปแบบแล้วก็นอกรูปแบบเรานั่งอยู่เฉยอย่างเงี้ยแล้วก็คือถ้ามันไม่หลับปุ๊บเราก็อยู่กับลมหายใจก็เฝ้าดูใจตัวเองเรียนรู้อยู่อย่างนั้นตลอดอันนี้มันจะทำให้สติพัฒนาได้เร็วเพราะว่ามันไม่ได้ขาดช่วงไปมันไม่ได้ขาดมันไม่ได้เผลอไปเพราะว่าถ้าเรานอนมากเนี่ยสติมันขาดสติยังไม่มีกำลังเนี่ยในช่วงที่เราหลับไปเนี่ยมันขาดความสืบเนื่องสติมันขาดความสืบเนื่องแล้วมันก็ไม่มีกำลัง
พอเรานอนเพลินไปปุ๊บกว่าจะมาตั้งใหม่ที่มันก็งัวอย่างเงี้ย โดนนิวรณ์ครอบงำเนี่ยให้เอาอย่างนั้นครูบาก็ฝึกอย่างนั้นเลย4 ปีที่เราแทบไม่ได้หลับเลย4 ปี เพราะอะไร เรานอน4 ทุ่มก็จริงแต่2-3 ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมสติที่เราฝึกไว้ดีจิตมันมีกำลังตั้งแต่เราตื่นเนี่ย พอมันจะไม่หลับแม้เราหลับก็เหมือนตื่นข้างในเนี่ยเห็นไหมมันจะตื่นอยู่ตลอดมันก็เลยรู้สึกตัวได้เร็ว มันก็เลยพัฒนาได้เร็วว่าครูบาทำอย่างนั้น ขับเคี่ยวอย่างนั้นนั่นแหละการฝึกสตินะนั่นแหละคือการทำความเพียรให้เพียรอย่างนั้นไม่เห็นแก่หลับแก่นอนอ๋อที่อันนี้เดี๋ยวจะสรุปนิดนึงเนาะในการปฏิบัติเพื่อสร้างสติในรูปแบบที่ของครูบาปฏิบัติมาก็คือ ตื่นมาก็คืออยู่กับลมดูลมไปจนนอนอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ตื่นมาก็ดูลมอย่างเงี้ย มันจะทำให้สติมันต่อเนื่องเป็นรอบของมันเต็มรอบ มันก็จะรู้ตัวได้เร็ว แล้วก็จะมีกำลังในการไปเรียนรู้ความจริงได้อย่างนี้ใช่ไหมครับใช่เพราะมันมีกำลังของสติมีกำลังสมาธิที่หนุนอยู่จิตมันไม่ฟุ้งซ่านคือมันมีความสงบมีความสงบอยู่มันไม่ได้คิดออกไปมันไม่ได้ฟุ้งออกไปที่อื่นมันไม่ได้คิดไปอดีตไปอนาคตอะไรมันจะอยู่กับความรู้สึกตัวภายในตลอดอยู่กับกายกับใจตัวเองมันจะเรียนรู้อยู่ธรรมะอยู่แค่2 อย่างเฝ้าดูอยู่แค่กายกับใจครับนั่นแหละถ้าออกนอกนี้ก็คือขาดสติเหมือนเทคนิคที่ครูบาใช้ในการเดินจงกรมเนี่ยครูบาจะเดินไม่เหมือนใครเวลาเราเดินจงกรมเนี่ยเราจะเดินพื้นดินครับแล้วทีเนี้ยพื้นดินเนี่ยครูบาจะเดินเนี่ยคือไม่ลากเท้าสังเกตดูนะส้นเท้าครูบาจะไม่แตกเวลาครูบาเดินจงกรมเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเพราะครูบาจะเหยียบย่ำลงย่ำกับที่เหมือนถ้าเรากำหนดซ้ายพุทธขวาโทอย่างเงี้ยเราย่ำให้เป็นรอยไปก่อนให้เห็นรอยทีนี้เราก็ทุกรอบที่เราเดินเราจะย่ำลงที่เดิมแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารอยเราเนี่ยมันคาดเคลื่อนออกไปจากที่เดิมนั่นคือขาดสติเนี่ยเราใช้วิธีนี้ให้ว่าให้เป็นความระลึกรู้ในการงานเนี้ยให้มันตั้งมั่นอยู่ตัวเนี้ยที่เราจุดกรรมฐานที่เรากำหนดไว้เนี่ยมันจะรู้ทันได้เร็วเห็นไหมถ้าเราเดินลากเท้าปุ๊บมันก็ไม่รู้แล้วมันเผลอตอนไหนดีไม่ดีหัวทิ่มไปเลยทีนี้เห็นไหมเนี่ยว่าทำอย่างนี้มันจะเราย่ำตรงไหนเราจะย่ำตรงนั้นย่ำแม้แต่การบินทบาทก็เหมือนกันครับใบไม้อะไรตามถนนเนี่ยเราจะไม่เตะไม่เหยียบเลยนะเราดูตามถนนเนี่ยเราจะไม่เหยียบนั่นคือการฝึกสติเหมือนกันคือเราเอาทุกอย่างอ่ะเป็นการฝึกสติคือระลึกรู้ใบไม้ก็วางอยู่ของมันเราจะไปเหยียบทำไมเว้นแต่ใบมะขามหลบไม่ได้ อันนี้ต้องยกไว้ก่อนเดี๋ยวว่าเหยียบเว้นแต่ใบมะขามนะเดี๋ยวมีคนแย้งเห็นไหมเพราะอะไรเพราะถ้าเราทำอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็เป็นนิสัยของพระอยู่แล้วเห็นไหมก้มมองเฉพาะหน้าเนี่ยไม่มองเข้าไปในบ้านไม่พูดคุยไม่อะไรมันก็เป็นการฝึกสติอยู่แล้วเห็นไหมล่ะนี่แหละคือทุกอย่างเป็นการฝึกทั้งหมดอิริยาบถรอบตัวเราแม้แต่การงานข้อวัดข้อปฏิบัติอะไรพวกเนี้ยตอนเช้าเราบิณฑบาตเวลาไหนปุ๊บเราต้องรู้เวลาสมมติ6 โมงเช้าสมมติตี 3 ตี 4อย่างเงี้ยเป็นเวลาที่เราลงมาจัดเสนาสนะจัดอาสนะจัดอะไรในเวลานั้นเราจะทำอะไรอยู่ก็ตามเราต้องลุกมาทำต้องเลิกแล้วก็มาทำนี่ก็คือสติคือว่าเราลุกรู้ในการงานชอบเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยบิณฑบาต6 โมงเช้าก็ต้องรู้6 โมงเช้าต้อง6 โมงเช้าอย่างนี้นะบ่าย 3 โมงทำเข้าวัดปัดกวาดอย่างเงี้ยก็ต้องเป๊ะเพราะอะไรไม่งั้นถ้าเราสังเกตดีมันจะมีข้ออ้างมีกิเลสภาวนาอยู่ไม่ไปก็ได้ให้เพื่อนก็ทำนี่ความเห็นแก่ตัวความขี้เกียจเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นทุกอย่างเป็นการฝึกทั้งหมด
ความรู้สึกตัวเห็นไหมการงานชอบ การงานที่เราทำเห็นไหมการดำริชอบการงานชอบเนี่ยอยู่ในมรรคทั้งหมดเลยทุกอย่างเนี่ยอย่างพวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเห็นไหมที่มีทำไมครูบาอาจารย์ถึงวางข้อวัดปฏิบัติไว้ล่ะทุกอย่างก็เพื่อฝึกสตินี่แหละในการระลึกรู้เห็นไหม เป็นอย่างนี้ มีคำถามหนึ่งครับ เดี๋ยวจะให้ทางบ้านถามด้วย อืม สำหรับคนที่ยังใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกที่ทำงานอยู่นะครับ ในการฝึกสติ เพราะว่าบางทีมันต้องทำงาน ต้องใช้คิดในการทำงาน ในการที่เราคิดงานหรือทำงานอยู่เนี่ย มันคือการฝึกสติ ได้ไหมหรือว่าเป็นยังไงครับ ก็เวลาที่เราทำงานก็ให้มีสติมีสมาธิในการงานนั้นแล้วงานที่เราทำอยู่จะออกมาดีเห็นไหมเราเห็นคนที่ขยันแล้วขาดสติไหมที่ไม่มีสติไหมคนเมายาบ้านะ มันขยันมากนะ แต่มันไม่มีสติเห็นไหมทำงานเนี่ย ไม่มีสติไม่มีสมาธิขยันแต่งานเละหมดเลย เห็นไหมเป็นอย่างนั้นถ้าขาดสติเป็นอย่างนั้น เหมือนจะขยันเหมือนเหมือนจะสร้างบ้านคนเดียวทั้งหลังนู่นนะ รถทั้งคันรื้อคนเดียวนั่น มันขยันนะซ่อมรถทั้งกลางวันกลางคืน แต่ขี่ไม่ได้สักคัน เราเคยเจอ นั่นแหละขาดสติก็เหมือนไม่ต่างอะไรจากคนเมา เราทำงานเราก็ให้มีสติมีสมาธิกับงานที่เราทำนะใส่ใจกับงานที่เราทำนะเห็นไหมไม่ใช่ว่าเราทำงานนี้อยู่ยังไม่เสร็จคิดไปงานอื่นแล้วเห็นไหมอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตให้เรามีสติระลึกรู้กับการงานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันแล้วงานจะออกมาดีเราจะเห็นรายละเอียดในงานนั้นนะมันมีสติสมาธิปัญญาก็จะรอบคอบในงานที่เราทำอยู่จุดไหนบกพร่องเราก็จะเห็นแล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยมันจะละเอียดอยู่ในงานเราขับรถอย่างเงี้ยก็ให้มีสติอยู่กับการขับรถนะอย่าไปเข้าสมาธิด้วย เข้าสมาธิเรียบร้อยด้วย เห็นไหมเขาเรียกรู้จักการงานสติขับรถก็ให้ดูซ้ายดูขวามีสติแต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นแบบหลอนระแวงระวัง อะไรเกินไปนั่นก็เป็นวิตกข้างบนไปอีก เห็นไหมถ้าเรามีสติปุ๊บทุกอย่างมันจะพอดีหมดเลยนั่นแหละ แสดงว่าการทำงานแล้วก็มีสมาธิมีอะไรในการทำงานรู้ตัวในการทำงานก็คือเป็นการฝึกสติไปในตัวเนาะใช่ไหมครับ ใช่การฝึกสติไปในตัวมีคำถามเข้ามาไหมทางบ้านมีคนให้สัญญาณมาแล้ว จะ50แล้วเขาบอกหรือเขาใบ้หวยก็ไม่รู้5 พรุ่งนี้นะ อ้าวเหรอนึกว่าหวยออกวันที่1นะเนี่ย ถ้าออก55จริงๆทำไงครับ มีคำถามไหมมีไหมมีอะไรสักคำถามก็ได้เนาะเดี๋ยวจะได้ฟังพระอาจารย์ต่อไม่มีใช่ไหมไม่มีสัญญาณตอบรับเลยแสดงว่าไม่มีเขาให้สัญญาณมาแล้วโอเคให้สัญญาณมา ไม่มีก็แค่นี้แหละเนาะจะได้พักกัน วันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ